อยู่ในสายนะคะขณะขบวนรถเส้นขบวนรถเลขที่37กรุงเทพทางสถานีโกลกเที่ยวรถเวลา15:10 นาทีเมื่อมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในสายสายที่8ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนรถเลขที่37กรุงเทพไปทางสายโกลกเที่ยวกำหนดเวลา15:10 นาทีจอดเที่ยวขบวนอยู่ในชานชาที่8ค่ะขอบคุณค่ะ Attention please passenger traveling by the special express train to number 37